สวัสดีครับวันนี้อากาศหนาววันนี้อากาศติดลบนะครับทะเลจะเป็นน้ำแข็งแล้วนะครับเย็นดีนะดูน้ำแข็งหมดแล้วช่วงนี้นี่เป็นน้ำแข็งหนามากเลยครับเป็นน้ำแข็งตอนนี้แดดออกดูนะนี่เป็นน้ำแข็งหมดแล้ว